โอกาสมาด้วยตัวเองนะครับที่คลองประดุงเกษตรน่าจะกำลังเพิ่งติดตั้งงานโชว์โครงการดีไม่นานนี้อันนี้เราอาจจะเป็น first impression เลยอยู่ช่วงหน้าสถานีหลวงพ่อครับตำแหน่งที่ดูก็มีสะพานข้ามคลองที่เป็นคนข้ามนะครับอยู่สองสะพานสองแนวไลฟ์ตอนกลางคืนอาจจะเดินยากนิดนึงนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปฉบับเต็มที่มีถ่ายในหลายมุมเนี่ยให้เพื่อนๆได้ดูกันอีกทีวันนี้วางแผนไลฟ์สัก3-4 นาทีไว้มีรายละเอียดเพิ่มเติมแล้วเดี๋ยวคงได้คุยกัน